สวัสดีครับพวกช่องเอเอ็นอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมาติดตั้งไฟนะครับนะติดตั้งไฟเสริมนะครับเป็น LED นะตัวเป็น LED บาร์นะครับนะก็ลองติดกันดูครับว่ามันสว่างขนาดไหนนะของรถยนต์นะครับตัวนี้เป็น Vigo นะครับนะ Vigo Champ นะตัวนี้เป็นไฟนะครับนะเป็นไฟ LED นะครับใส่รถนะคือผมจำเป็นต้องใช้นะครับเพราะบางทีมันลากเรืองคืนแล้วมันมองไม่เห็นนะมันก็ต้องใส่ติดไว้นะครับฉนวนราคาก็572นะครับรวมส่งนะเขาจะมาเป็นแพ็กเกจอย่างนี้เลยนะครับนะเป็นห่อกันกระแทกนะครับครับเรามาแกะดูนะครับว่าจะมีความเสียหายไหมนะ2 ถุงนะครับมีโบปิบูบี้นิดหน่อยนะครับนี่ครับตามสภาพเลยนะครับเราลองมาเปิดดูกันเลยครับว่าข้างในเสียหายไหมนะโอเคครับก็ไม่เสียหายนะเป็นไฟ2 แถวนะครับตัวเล็กก็เดี๋ยวมาลองต่อไฟกันเลยครับครับเรามาลองกันเลยนะครับนะนี้ไฟบวกอันนี้ไฟลบเลยดีกว่าก็ค่อนข้างจะสว่างนะครับสว่างใช้ได้เลยนะครับนะอย่างนี้นะครับก็ตัดขอบค่อนข้างดีนะครับนะนี่นะครับนะก็ตัดขอบค่อนข้างดีนะครับนะตัดขอบก็คือว่าการตัดขอบด้านบนนะครับมันไฟจะไม่ไปแยงตาชาวบ้านนะเนี่ยนะครับเขาค่อนข้างจะเป็นบีมชัดเจนดีนะครับก็ใช้ได้เลยครับเป็นไฟลำพุ่งตรงนะเดี๋ยวลองติดกลางคืนแล้วยังไงแล้วเดี๋ยวมาลองดูอีกทีครับที่แถมให้มานะครับก็คือน็อตกับขายึด2 อันนะครับแล้วก็น็อตน็อต2 ตัวน็อตสั้นนี่2 ตัวนะครับน็อตยึดเนี่ยนะครับ2 ตัวแล้วก็น็อตยึดกับฐานอีก2 ตัวแล้วก็ประแจด้วยครับตัวนึงนี่ครับติดตั้งเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมเจาะแล้วก็ตัดเกลียวเลยนะเพื่อให้ยึดให้แน่นหนานะครับอย่างเงี้ยจะได้ไม่ขยับไม่คลอนนะเวลาโดนลมโดนอะไรนะครับก็เดินสายไฟมาประมาณนี้นะครับเดินสายบวกสายลบนะครับมาเข้าเดินไฟนะครับมาเข้ารีเลย์โดยที่บวกลบบวกลบก็ต่อกับบวกนะครับต่อขา30นะครับขา87เนี่ยมาเข้าไฟโบแบตเตอรี่แล้วก็ขาลบมาเข้านี่เลยเข้าขั้วแบตเตอรี่เลยนะครับส่วนขาสั่งงานเนี่ยมันจะเป็นขา85 86นะครับ85 86ข้างนึงนะครับต่อเข้าขั้วแบตเตอรี่ไม่จำเป็นต้องมีขั้วนะครับข้างไหนก็ได้86ก็ได้85ก็ได้นะครับแล้วเอา85เนี่ยไปผ่านสวิตช์สั่งงานที่หน้าคอนโซลรถนะครับโดยเอาไฟบวกจ่ายให้มันนะครับแค่นั้นแหละครับเสร็จเรียบร้อยง่ายๆเลยนะครับก็เดี๋ยวมาประกอบกระจังหน้ากันครับเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับลองขยับดูนะครับถ้ามันหลวมก็ดันเข้าไปดีเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคืนนี้ไปเทสกันครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยครับ